สวัสดียามฝนตกนะฮะคุณผู้ฟังทุกท่านนะคุณผู้ชมด้วยนะครับกับผมติเจไมค์ทรานมิตรพอดคาสต์นะฮะมันกันนำมา3 วันแล้ว3 วันติดกันนะไม่ใช่3 วันแบบติดต่อกันทั้งคืนนะคือวานก็ตกวันซืนก็ตกวันนี้ก็ตกนะฮะไล่กันไปเรื่อยๆเลยนั่งทำ EP 65ต่อนะฮะแล้วผ้าจะแห้งไหมวันนี้ นะมาลุยงานต่อดีกว่านะฮะเพราะว่าตอนนี้งานกำลังเริ่มมานั่นเฟซเข้ามาแล้ว ยังไงนะครับ เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนเร็วๆนี้นะฮะกับ Party Project Organizer นะฮะกับผมดิจิไมค์ทรานมิกพอดคาสต์นะครับผมไปกันเรื่อยๆเลยช่วงนี้นะฮะนั่งลุยงาน เช็คงานเช็คเพลงนะฮะแล้วเจอกันแน่นอนครับ